สวัสดีทุกคนในช่อง GeoGuessr Thailand นะครับผมคริส Gilbert นะครับก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทาง GeoGuessr มีการแข่งขัน World League นะครับผมที่จะรวบรวม Pro Player จากทั่วทุกมุมโลกทั้ง 40 คนนะครับเพื่อที่จะคัดคนไปสู่การแข่งขัน World Cup ในปี 2025 นี้นะครับผมและใน 40 คนนั้นครับมีอยู่ 1 คนครับที่เป็นผู้เข้าแข่งขันจากประเทศไทยครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับเขาครับผมขอต้อนรับทุกคนเจอกับคุณอมเรนทร์ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอมเรนทร์โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณอมเรนทร์แนะนำตัวกับทางผู้ชมหน่อยครับผมครับผมก็Ameren นะครับก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับเป็นผู้เล่นหนึ่งเดียวในภูมิภาค APAC ก็คือรวมทั้งเอเชียแล้วก็พวกออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรพวกนี้ครับคือเป็นหนึ่งในห้าหรือเปล่าห้าตัวแทนที่ได้ไปแข่งที่ GeoGuessr World League ปี2025ครับโอเคครับผมก็คุณอมเรนทร์นี่เหมือนชื่อที่ใช้ในการแข่งขันคืออมเรนทร์1729ใช่ไหมครับครับอันนี้ครับ ที่มาของชื่อนี้คือยังไงเอ่ยคือตอนแรกผมเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วทีนี้ผมจะลองสมัคร Twitter แล้วทีนี้มันใช้ชื่อว่าอะไรดีอย่างเงี้ยก็ลองอยากได้ชื่อภาษาญี่ปุ่นตอนนั้นแบบเผลอนิดหน่อยก็เลยแบบโอ้อาเมะแปลว่าฝนเรนก็แปลอ๋ว่าฝนก็ อ ก็ชื่อก็ดีอยู่นี่นาอะไรเงี้ยส่วนเลข1729ก็คือไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษครับอ๋อแปลว่าชื่อจริงๆต้องอ่านว่าอเมเรนเหรอใช่ไหมนะใช่ครับ อเมเรนโอเคเราก็อ่านอเมเรนมาตั้งนานอเมเรนโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวคำถามเกี่ยวกับ GeoGuessr แล้วอันนี้เริ่มเล่น GeoGuessr ได้ยังไงครับผมไปเจอมาจากไหนหรือยังไงครับก็ตอนช่วงแรกๆก็เคยดูช่องในยูทูบก็คือตอนนั้นประมาณ2 ปีที่แล้วครับตอนประมาณช่วงต้นเดือนมีนาครับปี2022ก็ได้เจอช่องพวก GeoWizard ครับอันนี้แบบเขาอืเล่นมามนานแล้วคนใครที่ดู GeoGuessr ตั้งแต่แบบหลายปีก่อนก็จะรู้จักดีครับเหมือนเป็นแบบยุคแรกๆเลยที่ทำคอนเทนต์พวกของ GeoGuessr ครับแล้วทีนี้ก็ อืมได้มาเจอพวก Zigzag ด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่ผมว่าเขาอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันก็คือ Jake Lyons เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันครับเขาเป็นแบบผู้เล่นที่มีสไตล์แตกต่างจากคนอื่นนิดหนึ่งก็คืออย่าง Zigzag Rainbow อะไรที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ดังๆกันอยู่ตอนเนี้ยครับเขาจะเล่นแบบ อือฮึ No Move NMTC อะไรแบบนี้มากกว่าครับแต่ว่า Jake Lyons นี่จะเป็นพวกที่จะเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์แนว Moving ครับแล้วก็ชอบทอืมำแนว Duel Road to Number One อะไรตอนนั้นครับแล้วผมก็ชอบ Moving ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับทุกวันนี้ก็ยังถนัด Moving มากที่สุดอยู่แต่ว่าก็อา ก็พยายามซ้อม NMNPC อยู่ครับ อืมโอเคครับแล้วเริ่มบอกว่าเริ่มเล่นตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วเล่นมาถึง2ปีจนได้เข้า World League นี่แบบอะไรคือความสนุกของ GeoGuessr ในสายตาของคุณอเมเรนครับอ๋อความสนุกของ GeoGuessr ก็จากตอนเริ่มแรกๆนะครับก็แบบโอ๊ยได้เห็นบ้านเมืองของประเทศอื่นแบบวิวสวยดีจังอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้บ้างแบบอืได้เห็นมภาษาแล้วก็แบบรู้ว่าเป็นภาษาอะไรก็ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นก็สนุกครับอืมอันนี้คือตอนแรกๆตอนหลังๆก็เริ่มมาแบบเล่นพยายามจะคือทำแต้มให้ดีๆมากขึ้นใน Mode Moving แล้วก็แบบ NMNPC ก็แบบได้ดูบ้านดูเมืองดูผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง World League กันบ้างอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการจะได้เข้าไปแข่ง World League นี่คือแบบเขาแบบคัดตัวยังไงหรือแบบทำไมถึงได้เข้าไปแข่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อครับตอนแรกก็คือเหมือนเขาจะติดต่อมาเองเลยครับว่าแบบคุณได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบเป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะไปแข่ง Qualifier คอืรับม ก็ Qualifier ก่อนก็คือรอบคัดเลือกก่อนที่จะมาเข้า World League อีกทีอะครับก็คือมันต้องคัดเลือกอีกทีหนึ่งเป็นแบอ๋อบออนไลน์เหมือนกันเป็นเล่นแบบ challenge อะครับ อันนี้คือเหมือนเขาดูจาก rank เหรอหรือว่าดูยังไงนะเรตติงหรือว่าอะไรเขาถึงส่งมาเขาเหมือนจะบอกอยู่ครับว่าดูจาก rank แล้วก็ดูจากว่าแบบเลือกตามประเทศด้วยว่าแบบประเทอืศนี้เอามเท่านี้คนอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนรอบคัดเลือกนี่ก็แบบมีแบบออสเตรเลียได้3คนอย่างเงี้ยแต่เขาเอาแค่2อย่างเงี้ยครับอ๋อเขาจะเอาตัวแทนแบบประเทศหนึ่งไม่เกิน2คนอืมแล้วตอนแข่งคัดเลือกนี่แบบเขาแข่ง map อะไรหรือว่าแบบโหมดอะไร map อะไรไรเงี้ยครับเพราะเหมือนเป็น map ที่เลือกมาเองเลยครับแบบเขาให้เล่นเป็น challenge หนึ่งก็คือ5อือฮึราวด์ก็อืมเล่นทั้งหมด9 challenge ครับเป็น moving 3 NM 3แล้วก็ NPC 3ครับ อืมแล้วก็เอาคะแนนมาบวกกันแล้วก็จัดลำดับภายในแต่ละภูมิภาคครับโอ้โฮคือเล่น45ราวด์ใช่ครับใช่ไหมครับ45อืราวด์ทีมเดียว โอ้โฮค่อนข้างโอ้เล่นทีเดียวด้วยเหรอโอ้หนักเหมือนกันนั่นน่ะ ใช่ครับ โอเคแล้วพอหลังจากคัดเลือกเสร็จแข่งคัดเลือกเสร็จเนี่ยคือเว้นระยะนานไหมถึงรู้ว่าเราเขาถึงแจ้งมาว่าเราได้แข่ง World League นะ
ก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ครับก็ไม่นานอ๋อเท่าไรแล้วตอนที่แบบเขาแจ้งข่าวมาว่าเฮ้ยเราได้แข่ง World League นะแบบรู้สึกไงบ้างครับ ตอนรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยนี่เราได้ด้วยเหรอแบบไม่คิดว่าจะได้เลยเพราะว่าแบบ NMTC เล่นมั่วมาก อืม แต่ว่าก็แบบได้เข้าไปแต่ว่าโชเดี๋ยวนะคดีไหมก็ได้โชคดีด้วยครับ อาแล้วอันนี้คือเรารู้ว่าเราจะได้แข่ง World League ก่อน World League เริ่มประมาณกี่อาทิตย์นะหรือเป็นเดือนก็รู้สึกไม่นานครับไม่น่าจะถึงเดือนโอ้โฮแล้วตอนที่ได้รู้แล้วแบบอุ๊ยได้เข้าแข่ง World League แล้วแบบน่าจะได้เจอกับผู้เล่นระดับโลกหลายคนนี่แบบเรามีแบบตั้งอะไรนะตั้งเป้าหมายของเราไว้ไหมแบบอยากได้อันดับเท่าไรหรือแบบอยากชนะใครอะไรเงี้ยครับโอ้ตอนแรกก็แบบเป้าหมายอืมก็คิดว่าแบบอยากชนะบ้างสัก4-5ตาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่ได้คิดอือฮึอะไรมากอืแบบคิดว่ามได้ไปเจอกับพวกระดับท็อปๆของโลกก็เป็นแบบก็ถือว่าเป็นแบบโอกาสที่ดีอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้มากเท่าไรอา แค่อยากชนะบ้างก็พอไม่ได้อยากแพ้รวด อืมแต่ตอนนี้ก็ได้ชนะไปกี่เกมนะ3หรือ4นะผมจำไม่ผิด3แล้วครับ3ครับแข่งไปก็ทั้งหมด14จากอา40เกมก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับเอาจริงใช่ครับแบบไม่ๆได้ถือว่าแย่เลยแบบดีกว่าที่คิดไว้อยู่อืมโอเคอันนี้คุณ Amaran เหมือนจะยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้ยังเรียนเป็นเรียนมหาลัยอยู่ครับ เรียนเป็นคณะอะไรมหาลัยอะไรพอจะบอกได้ไหมครับอ๋อถ้าเป็นเรียนอยู่คณะแพทย์ปี5ครับปี5ครับปี5นี่น่าจะค่อนข้างหนักเลยนะปี5นี่เป็นเริ่มฝึกงานยังนะหรือว่าใช่ครับเป็นยังเรียนเป็นเริ่มฝึกงานครับแต่ว่าช่วงโอ้โฮ นี้ก็จะมีค่อนข้างมีเวลาว่างเยอะอยู่ครับถ้าปี6อาจจะไม่ไม่ได้ว่างขนาดนั้นแล้วครับ อันนี้แบบแบ่งเวลาแบบซ้อมวันละกี่ชั่วโมงหรือแบบโหมดไหนหรือแบบซ้อมประเภทไหนเป็นพิเศษไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ยก็ไม่ได้คิดไว้ครับว่าต้องซ้อมเท่านี้กี่ชั่วโมงแต่ว่าช่วงอืนี้แบบติดมเล่น Moving มากครับติดเล่นแบบอืมพวกทำ Speedrun 25K อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคิดว่าแบบ Moving เราก็น่าจะแบบมีอะไรได้เหนือกว่าหลายๆคนอยู่ครับอืมอืมๆโอเคแล้วทีนี้ World League นี่แข่งไปแล้ว14เกมใช่ไหมครับคุณอเมรินครับ ก็เหมือนจะได้เจอผู้เข้าแข่งขันระดับโลกหลายคนนะอย่าง Zigzag Finbar แล้วก็แชมป์โลกปีล่าสุดนะครับ Binky นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ปะมือกับสุดยอดฝีมือเหล่านี้ครับโอ้ก็คิดว่าตอนเจอ Winky กับ Zigzag นี่คือผมแบบสู้ไม่ได้เลยคือแบบโอ้มันมันห่างชั้นกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีครับแบบเจอ Winky อืเล่น ม Moving แบบกด 5K เกือบทุกรอบผมก็งงมากว่าแบบกดเร็วขนาดนั้นได้ไง อืม ส่วน ครับ Zigzag นี่ก็แบบรีบกดแล้วแบบแม่นมากครับแบบอืมขนาดเดินหาป้ายยังกดได้แม่นไม่เท่าเลยบางที แล้วแบบในช่วงระหว่างแข่ง World League เนี่ยคือแบบเราได้แบบมีโอกาสไปพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นไหมครับหรือว่าแบบก็แข่งเสร็จแล้วก็แข่งจบเลยก็ไม่สนใจอะไรก็แบบก็มีคุยกันเล็กๆน้อยๆอยู่ครับว่าแบบอือฮึอย่างเจอฟินบาร์ล่าสุดก็แบบโอ้อือฮึเดี๋ยวแข่งจบแล้วไปเดี๋ยวผมก็บอกฟินบาร์ไว้ว่าแบบผมจะไปลองดูวิดีโอที่แบบเขาชอบทำวิดีโอเกี่ยวกับรัสเซียครับแบบ อา Car Meta อะไรของรัสเซียแบบเดี๋ยวจะไปดูเตรียมแข่งรอบต่อไปเขาก็บอก thanks แบบขอืมอบคุณมากอ๋อแบบนี้ครับแต่ว่าแบบอือฮึนอกจากนี้ก็มีแค่กด GG ใส่กันตอนสุดท้ายครับ อืม แล้วก็แบบก็มีแบบผมก็เข้าไปได้เข้าไปดูมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ Discord ของคนที่แข่งแล้วก็แอดมินอยู่อะอืมแล้วแบบผมก็แบบไปฟังเขาคุยกันว่าแบบดูเขาว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรแบบเนี้ยว่าแบบมีปัญหาเทคนิคอย่างงี้นะว่าแบบอยากให้ทัวร์นาเมนต์ปรับอะไรอย่างงี้ไหมก็มีคนบ่นมาบ้างเพราะว่าแบบเรื่องราวลิมิตอะไรอย่างงี้จบที่10รอบอืมมันจะแบบไม่เร็วไปไหมไม่ค่อยแฟร์หรือเปล่าแบบอาเร็วไปไหมเพราะว่าแบบปกติมันก็เล่นแบบถึงเกิน10รอบไปผมว่าไม่เกิน12 13มันก็น่าจะจบแล้วเพราะว่าตัวคูณแบบ multiplier มันสูงขึ้นมากครับอืมๆใช่ก็เลยมันคิดว่าแบบไม่มี round limit ก็ได้คนส่วนใหอืญ่เขาคิดแบบมนี้อะครับส่วนผมอืเฉยมๆ ๆเพราะว่าแบบอืมเพราะว่าผมก็ชนะเพราะ round limit อยู่หลายรอบเหมือนกัน อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ถ้าเทียบตอนเนี้ยเราแข่งมา14แมตช์ได้ชนะไป3รู้สึกยังไงบ้างครับแบบตรงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมหรือว่าแบบยังไม่ดีหรือว่ายังไงคือเหนือกว่าความคาดหมายออืยู่ มอือฮึ ไม่นึกว่าแบบจะชนะได้แบบขนาดนี้ อื เพมราะว่าแบบผมก็คิดว่าแบบทุกคนจะแบบเป็นระดับแบบจะเก่งกันมากแต่ว่าก็แบบพอมาเล่นจริงเฮ้ยเราก็ชนะได้นี่หว่าแบบชนะอื3รอบมที่ผ่านมานี่ชนะแบบ2-0ด้วยครับอืมๆๆแบบยังไม่มี2-1เลยสักรอบอืมก็
พอหลังจากเนี้ยเราได้ลองมาแล้วแบบเฮ้ยเราก็มีฝีมือนี่ก็ไม่ได้แบบแย่อย่างที่คิดไว้หลังจากเนี้ยมีเป้าหมายยังไงบ้างครับในการแข่งขัน World League ที่เหลือก็ขอชนะสัก4-5 รอบ อา เดี๋ยวเราจะเอาไฮไลต์จากการแข่งขัน World League มาแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้คุณอเมเรนบอกตอนนั้นแบบทำไมถึงเลือกกดตรงนี้หรือแบบเจอเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เป็นปีที่3นะเจอกับ Rio นะครับผมตอนเจอกับรีโร อะฮะรอบนี้น่าจะเป็นแอฟริกาใต้ด้วยถ้าจำไม่ผิด อาฮะใช่ครับเหมือนจำได้ว่าผมเจอชื่อเมือง เดินไปแล้วเจอชื่อเมืองแล้วเจอเบอร์โทรศัพท์ด้วยก็เลยรู้ว่าเป็นที่นี่แน่ๆครับ แปลว่าจำ เนี่ยผมก็จะหันไปแล้วเห็นชื่อเมืองครับคนิสนาที่อยู่ตรงเนี้ยเห็น area แต่ code ผมว่าเมืองมันค่อนข้างจะเล็กนะนี่คือจำได้หรือว่ายังไงนะ จำได้ครับจำ area code ได้ด้วย อืมโอเคก็คือเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยจำได้Area Code ก็คือจำได้ใช่ไหมครับว่าSouth Africa แบบ Area Code อะไรอยู่ตรงไหนใช่ครับ อืมนี่แล้วแต่เหมือนเขาไม่เจอป้ายเนาะแล้วเรากดถูกเมืองเราแบบโอ้ ใช่โฮครับ ก็ได้ไป 2,000 กว่าแต้มอันนี้เหมือนเป็นเจอกับแพอ๋อ นอาอันนี้เหมือนนี่คือผมอันนี้คือที่ผมซูมไม่ คันจิชื่อเมืองหรือว่าอะไรนะใช่ครับแต่คันจิชื่อเมืองครับผมซูมไปผม มก็รู้ว่าเป็นเมืองอะไรครับอันนี้คือคุณ ก็เมืองโอ Ameren โนโจ คุณ Ameren นี่คือรู้ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับใช่ครับ ใช่ไหมอันนี้เคยสอบระดับไหมนะครับ เคยครับสอบได้ระดับ JLPT N1 ครับ N1 เลยเหรอโอ้โฮ ใช่ครับ สุดยอดมากครับผมอันนี้คือเรียนเองหรือว่ายังไงนะแบบไปเรียนที่ไหนมาใช่ครับเรียนเองแบบตั้งนาอืนแล้วครับมตั้งแต่สมัยอยู่ม.ปลายแล้วครับ โอ้โฮแต่มปลายปี5ก็ไม่น่าเกิน7-8ปีเปล่าโอ้โฮได้ N1 เลยใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ เรียนเราไม่ได้เรียนภาษาเราเรียนแบบเรียนแพทย์นะเราได้ภาษาญี่ปุ่น N1 ปรบมือให้เลยครับ ครับ ใช้เวลาครับผมว่างให้เป็นประโยชน์ โอ้โฮเวลาว่างผมไม่มีประโยชน์อย่างงี้โอเคครับผมก็อันนี้คือแบบคือถ้าได้ญี่ปุ่นมาแล้วเจอชื่อเมืองนี่คือสบายใช่ไหมหรือว่าไงนะใช่ครับเพราะว่าผมก็เคยลองท่องจำชื่อเมืองญี่ปุ่นมาด้วย โอ้โฮโอเคครับผมอันนี้เจอกับ Finbar รอบนี้ที่เราโชคดีเดินไปเจอ area code ก่อนเขาแค่นั้นเลยครับ อ๋อ นี่คือก็จำ Area Code ของบราซิลได้เหมือนกันใช่ครับแบบเป็น โอ้โฮ area code ของบราซิลนี่ผมว่าคนที่อยู่แรงแชมเปี้ยนทุกคนน่าจะเกือบทุกคนน่าจะรู้ครับ อืมแต่นี่เหมือนฝั่งเขาไม่เจอใช่ไหมนะเขาก็เลย ใช่ แบบ ครับเพราะ กดตรง เขาไม่เจอผมเจอก่อนเหมือนเดินไปถูกทางแล้วโชคดีอะก็เลย อืม ได้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราดูอีกอันต่อไปโอเคอันนี้คือเจอ malfunction อันนี้คือจำได้ไหมมันครับ เหมือนครับมันเหมือนมันมีชื่อจังหวัดเขียนไว้บนป้ายนั่นนะครับแต่ว่าแบบถ้าผมกดเลยมันจะแบบเขาจะรู้ว่าเอ้ยมันอาจจะมีป้ายอะไรอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลยว่าผมก็เลยแบบ ผมก็เลยทิ้งระยะห่างสักพักหนึ่งใช่ครับผมสับขาหลอกครับทำให้เขาคิดว่าผมกดตรงกลางแต่จริงๆผมเจอชื่อจังหวัดเรียบร้อย คือแปลว่าจังหวัดนี้คือบังเอิญจำได้หรือว่าแบบจำจังหวัดในโรมาเนียได้แล้วจำจังหวัดในโรมาเนียได้ครับ โอ้โฮว่าจำได้เกือบหมดเลยหรือว่าไงนะครับ โอ้โฮสุดยอดมากครับโอเคงั้นเดี๋ยวอันถัดไปอันนี้อันนี้คือเจอกับ Rio อันนี้จำได้ไหมครับว่าเป็นที่ไหนจำได้ครับตุรกีแบบผมดูว่าแบบเอ้ยมันเหมือนแถวๆนะผมก็เลยลองเสี่ยงกดเลยเพราะว่าแบบถึงแบบเลดเกมขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าชนะก็ชนะเลยถ้าแพ้ก็แพ้เลยผมว่าตรงนี้เลยเสี่ยงก็แบบได้ก็ดีใจนะครับตอนนั้นดีมากคือแบบทำไมนะคือแบบตอนนั้นชนะใช่ไหมหรือไงคือชนะได้รอบหนึ่งครับเหมือนเป็นเกมโนมูฟเกมแรกเลยครับที่ชนะแบบก่อนหน้านี้แบบแพ้รัวๆเหมือนยังไม่เคยชนะครับตอนนั้นแบบแข่งมาจนถึงวีค3แล้วไม่ชนะสักชนะอยู่เกมเดียวนอกจากนั้นคือแพ้แบบประมาณ8เกมรวดนะครับก็เลยดีใจโอ้รีชั่นออกแบบชัดเจนมากเลยฮะอันนี้จำได้ไหมฮะครับจริงๆตอนแรกผมคิดว่ารอบนี้มันยากอยู่แต่ว่าเหมือนผมซูมไปเจอบ้านแล้วผมคิดว่าบ้านเหมือนอเมริกามากกว่าแล้วเสาไฟก็เป็นไปได้ผมก็เลยล็อกไปแบบอเมริกาแบบตรงที่มันเขียวๆก็ตรงกลางๆครับแล้วบังเอิญใกล้มากพอดีแล้วเหมือนเขามันไปเขาจะไม่เห็นบ้านหรือว่าอะไรสักอย่างก็เลยไปยุโรปก็เลยชนะเลยตาเดียวใช่แล้วอันนี้คือเหมือนจะเป็นวินแรกของใน World League เลยใช่ครับนะครับ
แต่เหมือนดูไม่สะใจเท่าเมื่อกี้นะ คือแบบตอนนั้นแบบเกมแรกคือผมแบบรู้สึกว่าดวงช่วยเยอะมากเกมแรกเพราะว่าแบบประเทศเล็กๆผมกดกลางประเทศแล้วมันออกกลางประเทศประมาณ3ตาติด อืม แล้วแบบผมก็เลยชนะเพราะว่าแบบออกในกลางประเทศพอมาเลทเกมแล้วมันแบบคูณ4 คูณ 5อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยเหลือ HP มากกว่าเขานิดนึงก็เลยชนะแบบอาจจะแบบคิดว่าดวงช่วยนิดนึงแล้วอันนี้ก็แบบไม่คิดว่าจะชนะเลยก็เลยแบบอึ้งไปพักหนึ่งครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวอันถัดไปแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่อันที่น่าจะประทับใจเท่าไรแต่ว่าดูก่อนอ๋อนี่จำได้ไหมครับอันนี้อันนี้คือผมเสียดายนะครับแบบอืตอนแรมๆๆกกด Virginia แล้วแต่ทีนี้เปลี่ยนแบบผมคิดใช่ๆแบบเหมือนแบบแบบ last 50-50 second เลยอะแบบระหว่างวิสุดท้ายแล้วเหมือนเปลี่ยนทีนี้เนี่ย Virginia Ohio ก็เปลี่ยนไปอันนั้นตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็น Ohio คือแบบไม่รู้ครับผมดูแบบเอ๊ะทุ่งหญ้าแบบนี้มันมีใน Virginia หรือเปล่าหรือมีใน Ohio อะไรอย่างเงี้ยผมก็สับสอืมนอยู่ อืม ครับไทยได้ไหมโอ้โฮเสีก็เลยแบบยดายนะคือเหมือนจะก็ใกล้ๆกันเลยนะเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ยครับก็ใกล้อยู่อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นต่อครับถ้ากดถูกอืนัดอฮึอืรอบเมื่อกี้มนิดเดียวครับนิดเดียวไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวอันถัดไปอันนี้ก็เป็นคุณจำได้ไหมนะครับที่เจอ อ๋อ Pinky อืมอ๋อโอ้โฮอันนี้แบบคือจริงๆผมดูถนนเนี่ยผมก็รู้นะว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ว่า Binky อือฮึBinky เหมือนเขารู้เหมือนเขาเล่นมาเยอะมากเหมือนเขารู้ว่าแบบอืเฮ้ยอฮึเจออย่างเงี้ยมันต้องหาเจอเนี่ยซึ่งผมอะไม่คิดว่ามันเป็นไปได้ตอนนั้นที่ว่าแบบจะหาแยกเล็กๆบนถนนเส้นใหญ่ๆขเอาจริงนาดนั้นเจอก็แต่ว่าแบบ ก็แบบเอาจริง มันก็เป็นผมว่าคุณ ไปได้ Amarane กดก็ไม่ได้แย่นะแบบแต่ตรงเนี้ยแต่แบบผมเห็นดู Pinky แล้วแบบโอ้โฮนี่แบบตอนนั้นเห็นแล้วคิดยังไงบ้างครับตอนที่เจอแบบนี้เข้าไปก็ไม่ครับโอ้ก็ Binky อะเนาะก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ โอเคครับ ก็แค่เล่นให้ดีที่สุดก็พออืมรอบนั้นๆๆๆ อันนี้อันหนึ่งครับผมอันนี้น่าจะเป็นช็อตที่แบบคนค่อนข้างจะว้าวกันนะครับผมอ๋ออานี่ตอนนี้เลือดเหลือ8ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับที่แบบเลือดเหลือนิดเดียวก็แบบคือตอนแรกผมแบบประมาณ20วิผมก็คิดว่าแบบโอ้มันอะไรเนี่ยใครจะไปรู้เนี่ยแต่ว่าแบบพอคิดไปคิดมาเฮ้ยถ้าเราไม่รู้เขาไม่รู้เรามีโอกาสพลิกชนะได้เลย อืม เพราะว่าแบบรอบนี้อาจจะมีแบบการกดพลาดแบบผิดทวีปอะไรอย่างเงี้ยกันได้เลยผมก็เลยคิดว่าแบบมันจะดูเหมือนอันไหนมากกว่ากันระหว่างแบบเม็กซิโกโคลอมเบียบราซิลอย่างเงี้ยจริงๆผมคิดแบบผมเกือบสวิตช์ไปบราซิลด้วยแต่ว่าก็ยังดี อืม ที่แบบตยังอยู่เม็กซิโกตอนนั้นอยู่ตอนนั้นในหัวนี่คือแบบมีคิดประเทศไหนบ้างครับก็เม็กซิโกโคลอมเบียบราซิลครับ3ประเทศอาเนี่ยรู้สึกแล้วทำไมเอกวาดอร์ไม่ค่อยเหมือนเท่าไร ทำไมสุดท้ายถึงคิดว่าแบบเป็นที่เม็กซิโกครับเหมือนพระอาทิตย์มันอยู่ทางทิศใต้ซึ่งปกติถ้าพระอาทิตย์อยู่ทางทิศใต้มันจะเป็นซีกโลกเหนืออะครับอะฮะก็เลยคิดว่าแบบจริงๆโคลอมเบียก็เป็นซีกโลกเหนือเหมือนกันแต่อืมว่าส่วนใหญ่ถ้าเจอแบบพระอาทิตย์แบบอยู่แบบทิศเหนือๆเลยเอ๊ะไม่ใช่ทิศใต้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยอืมก็น่าจะเป็นเม็กซิโกมากกว่านี่ไม่รู้จริงไม่จริงแค่ไหนนะอัอืนนี้ ม อันอืนี้ผมอๆตอบจากประสบการณ์ ๆแต่ แล้วแบบเหมือนเห็นแบบต้นกระบองเพชรด้วยไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมแต่เหมือนผมเห็นต้นกระบองเพชรต้นหนึ่ง ดูในนี้อาจจะเห็นแบบยากหน่อยผมก็เลยแบบเห็นต้นกระบองเพชรกดเม็กซิโกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมครับแต่สุดท้ายก็ก็ประเป็นเม็กซิโกมาณนั้นครับจริงๆนะใช่ครับแบบถึงเป็นเม็กซิโกผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนของเม็กซิโกผมก็เลยกดเมืองหลวงเลยอา ไม่รู้แบบ ช็อตนี้ที่แบบเรารู้ว่าเราชนะนี่แบบเรารู้สึกไงบ้างครับแบบโอ้โฮแบบเลือดเหลือโอ้ 8แล้วคัมแบ็กกลับมา แบบโอ้จริงดิเราชนะชีน่าได้เหรออะไรอย่างงี้แบบโอ้อืม ชนะ World Cup Player เป็นอะไรที่ไม่คาดฝันมากครับ โอเคครับผมก็ไฮไลต์น่าจะประมาณนี้นะครับผมอาทิตย์ถัดไปคุณอเมเรน่าจะเจอกับ Laduci อือาอันนี้ม คิดว่าจะเป็นยังไงครับผมโอ้ผมว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่น่าจะต่างจากที่เจอ Binky เจอ Zigzag เจอ MK อะไรพวกนี้มากนะครับก็คือผมก็เคยเจอมาแล้วแบบระดับท็อปๆของโลกนี้ผมเลยคิดว่าอืมก็เล่นให้ดีที่สุดแล้วกันก็คือไม่ได้คิดอะไรมากครับนอกจากแบบเราก็เคยเจออะไรแบบนี้มาแล้วแบบอืก็มเคยเล่นแบบคนที่แบบระดับท็อปๆของโลกมาแล้วครับอืมอัก็ไม่ได้มีนนี้เดี๋ยวอะไรพิเศษผมถามนิดหนึ่งก่อนปกติลงกด rank ไหมนะครับปกติ
ก็กดแรงอยู่ครับพวกกดแรงนี่เคยเจอพวกนี้บ้างไหมครับพวกแบบคนที่แข่งใน World League เหมือนกันเนี่ยก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอครับเพราะว่าเหมือนแรงเขาห่างผมมาก อ๋อ แต่ว่าก็ก็เคยเจออยู่ครับ อืเคยเจอมอะไรบ้างเจอเหมือนเคยเจอ Binky เจอ RC เจอ Kirania อะไรพวกนี้อยู่อืมแล้วเจอแล้วเป็นยังไงบ้างครับใน rank ก็โดนตบยับอยู่ครับตอนนั้น เฮ้ไม่แน่เดี๋ยวเอาเจอ Ladouci อาทิตย์นี้เราอาจจะตบเขาคืนก็ได้ โอ้ก็ต้องก็ต้องรอดูครับ โอเคมีอะไรอยากฝากถึง Ladouci ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ โอเคครับได้ๆโอเคงั้นเดี๋ยวจบจาก World League เดี๋ยวเราขอมาคุยเรื่องคอมมิวนิตีของไทยกันบ้างตอนนี้คิดว่าคอมมิวนิตี GeoGuessr ในไทยนี่เป็นยังไงบ้างครับคิดว่า GeoGuessr ก็ค่อนข้างบูมอยู่นะครับในไทยแล้วแบบอืมก็คือก็คือมีเพื่อนผมอะก็เริ่มเล่น GeoGuessr เพราะว่าแบบดูผมเล่นนี่แหละ อา ครับแล้วก็แบบเห็นว่ามีคอมมิวนิตีที่แบบมีมีแบบเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่แบบมีคนอยู่หลายร้อยคนเลยซึ่งก็อืมเป็นอะไรที่น่ายินดีมากครับแล้วก็มียูทูบเบอร์อย่างพี่พงษ์คุณพีอย่างเงี้ยครับอาที่ที่ทำคอนเทนต์สนุกๆในคอมมิวนิตีไทยนะครับอืก็เป็นการมโพรโมตเกมที่ดีมากครับ อืมเดี๋ยวอันนี้ถามนิดหนึ่งอันนี้เพื่อนที่คณะหรืออาจารย์ที่คณะรู้ไหมนะว่าแบบเราเป็นตัวแทนประเทศไทยมาแข่ง World League อะก็เพื่อนก็รู้ครับเพื่อนก็อาเพื่อนก็เชียร์ผมอยู่ อา มีเพื่อนที่แบบเหมือนไม่ได้เจอกันนานครับแล้วแบบเฮ้ยนี่แกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่แข่ง โอ้โฮ ก็ก็ใช่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเล่น GeoGuessr หรือเปล่าแต่ว่าแบบ อา แต่ว่าเหมือนแบบอ้าวรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบอันนั้นก็เป็นแบบก็น่าจะบอกได้แบบโอ้ GeoGuessr ก็ค่อนข้างดังในไทยเหมือนกันอะไรอย่างอืเงี้ยก็ค่อนข้างบูมมอยู่อืม ครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวอนาคตเราตรวจคนไข้เป็นคนไข้แต่แบบอุ๊ยไม่ใช่คนที่ไปแข่ง World League หรือเปล่าอะไรงี้ โอ้ไม่แน่ผมอาจจะเจอคนไข้ที่แบบเป็นคนต่างชาติแล้วแบบเฮ้ยคุณมาจากรัฐนี้ใช่ไหมเบอร์โทรเฮ้ยศัพท์อันนี้ใช่ไหมอันนี้ ไม่ต้องไปกลัวขนาดนั้นโอเคผมก็อย่างที่บอกไปแล้วคิดว่าอยากให้อนาคตของคอมมิวนิตี GeoGuessr ในไทยนี่แบบพัฒนาไปยังไงหรือแบบอยากให้แบบพัฒนาตรงไหนเพิ่มอีกใช่ไหมครับผมก็ที่อยากให้พัฒนาเพิ่มอีกอะก็พูดยากอยู่เหมือนกันครับก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วก็แบบตอนนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าคนที่เล่น GeoGuessr ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับคนที่อืมมาเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord อย่างเงี้ยแล้วหรือไม่คนที่ดูยูทูบของช่องพี่ภูมิกูรูก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าอืมดีอะครับแล้วก็มีแบบการจัดทัวร์นาเมนต์ในไทยอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เป็นการโพรโมต GeoGuessr อย่างหนึ่งก็ผมก็คิดว่าน่าจะมีอยากให้มีต่อไปอะครับส่วนอืมเรื่องที่แบบอยากให้ปรับปรุงอะไรก็ยังไม่มีครับ อาโอเคครับผมก็ งั้นก็เอ่อคำถามถัดไปก็เดี๋ยวคุณมะเร็งก็ได้คุณมะเร็งได้มีโอกาสแข่ง World League อะเนาะแล้วคิดว่ามีคนไทยคนไหนที่แบบมีศักยภาพที่แบบมีโอกาสจะได้ไปแข่ง World League ในอนาคตหรือว่าแบบรายการเมเจอร์อื่นๆอย่าง World Cup หรือแบบรายการอื่อ๋อนที่แบบรายการใหญ่ๆเนี่ยครับผมคิดว่ามีใครที่แบบคุณมะเร็งคิดว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยอนาคตต้องได้ไปแข่งแน่ๆอ๋อก็อย่างแรกเลยครับแน่นอนก็ต้องมีคุณ Better Us ครับที่ตอนนี้ก็อาเป็น Top Rank ประเทศไทยนะครับเป็นอืมๆๆขึ้นอันดับสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้น่าจะแบบอืมติด1ใน100หรือ1ใน50ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าติด1ใน100แน่ๆของโลกอะ100ครับของโลกใช่ไหมแรงครับอืมครับอืผมก็มเคยขึ้นไปแตะอยู่แป๊บเดียว ๆ อันดับ1ใน100ของโลกก็คิดว่าคุณ Better Us ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ได้มาอืม ถ้าได้มาแข่งจะต้องแบบน่าจะทำผลงานได้ดีนะ อืมมีคนอื่นไหมครับหรือว่าแบบนอกจากคน BTS ก็เท่าที่ดูจาก rank เยอะนะครับก็มีอีกคนหนึ่งคือคุณคิมการ์ดนะครับซึ่งก็เป็อืนมเป็น rank อันดับ3ของประเทศไทยตอนนี้ก็เคอยาตอนแข่งทัวร์นาเมนต์ก็เคยชนะผมมาแล้วแล้วก็แบบอืมเคยแบบเคยแบบทำผมแบบเหลือเลือดประมาณไม่กี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งครับอืมโอเคผมก็งั้นเดี๋ยวน่าจะหมดคำถามแล้วครับเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวยังไงฝากข้อความถึงแฟนๆที่เชียร์เราอยู่ใน World League หน่อยครับผมเขาก็ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจอืมให้นะครับปีนี้ก็
ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อ๋อโอเคปีนี้ก็หวังว่าผมจะแบบทำผลงานได้ดีมากขึ้น แล้วก็แบบก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนกันต่อไปด้วยครับขอบคุณครับโอเคครับผมงั้นสุดท้ายจริงๆแล้วครับฝากเชิญชวนทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยให้แบบมาเล่น GeoGuessr หน่อยครับครับก็ GeoGuessr นะครับมันเป็นเกมที่เป็นเกมที่เหมือนมีเสน่ห์มากอย่างหนึ่งครับก็คือแบบผู้คนก็เป็นเกมที่แบบอย่างแรกเลยผมว่าเป็นเกมที่แบบเป็นเกมที่เข้าใจได้ง่ายมากก็คือแบบมีแบบอ้าวมีภาพจาก Google Street View มานี่ก็ให้ลองทายดูว่าที่ไหนเป็นเกมที่เข้าใจง่ายมากแบบอธิบายแค่ประโยคเดียวรู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงแต่ว่าแบบการที่จะแบบเล่นให้เก่งแบบเล่นให้แบบเล่น rank ให้ได้แบบอันดับดีๆเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากครับเพราะว่ามีหลายอย่างมากที่ต้องเรียนรู้ครับอย่างพวกป้ายทะเบียนรถอย่างแบบขับรถเลนไหนเส้นถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสภาพเหมือนบ้านเมืองแล้วก็ธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับทุกอย่างในโลกจริงสามารถมาใช้ใน GeoGuessr ได้หมดเลยครับก็ผมก็เลยแบบคิดว่า GeoGuessr เป็นเกมที่มีเสน่ห์มากครับแล้วก็แบบสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับผมว่าอืมถ้าแบบการเล่นแบบ World Map ตั้งแต่แรกเลยมันอาจจะยากไปก็ลองเล่นในประเทศไทยก่อนนะครับแบบลองดูซิว่าแบบจะทำ 5K แบบจะทำ 25K ได้ไหมแล้วแบบจะได้เวลาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเดินดูในไทยก่อนก็ได้ครับแบบก็เป็นการเดินเที่ยวแบบหนึ่งก็ผมสนุกดี ครับผมโอเคงั้นก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอเมเรนมากครับที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับผมขอบคุณมากครับก็ขอให้โชคดีครับกับการแข่งขัน ขอบคุณ World นะ League ครัต่อไปนะบครับขอบคุณมากครับขอบครับคุณมากขอบคุณครัครับบครับครับผมสวัสดีครับครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์คุณอเมเรนนะครับผมก็ยังไงก็ติดตามชมคุณอเมเรนได้ใน World League ในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมมีแข่งเรื่อยๆจนถึงเดือนเมษายนนะครับผมก็ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับครับ